จีนหนึ่งในต้นกำเนิดอารยธรรมอันยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของโลกผู้คนวัฒนธรรมตลอดจนประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่น่าทึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ยาวนานของจีนคลิปนี้อับดุลไททูบนำ6เรื่องลับประวัติศาสตร์จีนโบราณตั้งแต่การตั้งถิ่นฐานในยุคแรกอารยธรรมที่สาบสูญวัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์ความชาญฉลาดของผู้นำตลอดจนการปกครองในสมัยโบราณไปติดตามกันครับ 1. มนุษย์อาศัยอยู่ในดินแดนจีนตั้งแต่ 1.7 ล้านปีที่แล้วคาดกันว่าบรรพบุรุษร่วมระหว่างมนุษย์และชิมแปนซีได้เริ่มวิวัฒนาการแยกออกจากกันเมื่อประมาณ 4-8 ล้านปีที่แล้วโดยสมาชิกที่เก่าแก่ที่สุดของสกุลโฮโมหรือสกุลโฮโมรุ่นแรกคือโฮโมฮาบิลิสมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 2.35 ล้านปีที่แล้วตามด้วยโฮโมเอเล็กตัสที่เริ่มอพยพออกจากแอฟริกาเมื่อประมาณ 1.8 ล้านปีที่แล้วก่อนจะแพร่กระจายไปยังเอเชียและยุโรปโดยเฉพาะในดินแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นประเทศจีนในปัจจุบันหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการแพร่ขยายของบรรพบุรุษของมนุษย์ไปยังเอเชียตะวันออกที่ได้จากการคำนวณอายุของสิ่งที่ขุดค้นพบขึ้นมาได้จากแหล่งโบราณคดีทางตอนเหนือของจีนคือที่มณฑลเหอเป่ยและทางตอนใต้ที่มณฑลยูนนานพบเครื่องมือหินและฟอสซิลฟันเก่าแก่ซึ่งทั้ง2เบาะแสขุดค้นพบจากชั้นดินที่มีอายุ 1.7 ล้านปีก่อนสอดคล้องกับหลักฐานเกี่ยวกับการแพร่กระจายออกจากแอฟริกาของมนุษย์ยุคแรกๆไปยังภูมิภาคคอเคซัสและเข้าสู่เอเชียตะวันออกระหว่างประมาณ 1.7 ถึง 2 ล้านปีที่แล้วจากหลักฐานในแหล่งโบราณคดีหลายๆแห่งชี้ให้เห็นว่ามนุษย์สายพันธุ์โฮโมเอเล็กตัสเป็นมนุษย์ยุคแรกๆที่เดินทางออกจากทวีปแอฟริกาเช่นหลักฐานฟอสซิลที่พบในประเทศจอร์เจียที่เรียกกันว่ามนุษย์ดามานิชีมีอายุย้อนหลังไปถึง 1.8 ล้านปีฟอสซิลที่พบในเคนยามีอายุประมาณ 1.6 ล้านปีและฟอสซิลจากเกาะชวาในอินโดนีเซียที่เรียกว่ามนุษย์ชวามีอายุประมาณ 1.66 ล้านปีหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วช่วงเวลาดังกล่าวจะใช่ช่วงเวลาที่เก่าแก่ที่สุดที่บ่งชี้ถึงการกระจายตัวของมนุษย์ยุคแรกจากแอฟริกาไปยังเอเชียตะวันออกจริงหรือไม่คำตอบคือการสำรวจและขุดค้นเพิ่มเติมเป็นสิ่งจำเป็นในการติดตามค้นหาข้อเท็จจริงและนี่คือเสน่ห์เฉพาะตัวของการศึกษาทางโบราณคดีทั้งนี้สรีระช่วงขาของโฮโมเอเล็กตัสนี้ยาวกว่ามนุษย์ยุคก่อนและนั่นอาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสามารถเริ่มอพยพได้แต่ทว่าฟอสซิลที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบจนถึงปัจจุบันรวมถึงฟอสซิลฟันที่พบในมณฑลยูนนานก็ยังไม่สมบูรณ์มากพอที่จะกำหนดได้อย่างชัดเจนว่าเป็นโฮโมเอเล็กตัสจริงหรือไม่ส่วนมนุษย์สายพันธุ์โฮโมฟอเรเซียนซิสหรือที่เรียกกันว่าฮอบบิทก็ยังคงเป็นปริศนาว่ามีความเกี่ยวข้องกับโฮโมเอเล็กตัสหรือไม่โดยฮอบบิทสูญพันธุ์ไปด้วยกระบวนการคัดเลือกทางธรรมชาติและถูกแทนที่ด้วยมนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนที่พัฒนามาเป็นมนุษย์เราในปัจจุบัน 2. ซานซิงตุยอารยธรรมที่สูญหายมีอารยธรรมโบราณมากมายในประเทศจีนรวมถึงทั่วโลกที่สามารถพิสูจน์การมีอยู่ได้อย่างชัดเจนทั้งวัฒนธรรมประเพณีระบบสังคมการดำเนินชีวิตรวมถึงการล่มสลายไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแต่สำหรับอารยธรรมอายุ 3,000 ปีที่มีชื่อเรียกว่าซานซิงตุยของประเทศจีนแม้จะมีการขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆแต่กลับไม่มีข้อมูลหรือความเข้าใจเกี่ยวกับอารยธรรมจีนโบราณนี้อย่างชัดเจนในปี 1986 มีการขุดค้นพบวัตถุโบราณในซานซิงตุยที่น่าตกตะลึงมากมายไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทองคำขนาดใหญ่กว่าใบหน้ามนุษย์ทำจากทองคำบริสุทธิ์ 85% รูปปั้นทองสำริดสูง 1.8 เมตรล้อทองสำริดขนาดใหญ่ต้นไม้ทองสำริดสูงเกือบ 4 เมตรและวัตถุโบราณที่แปลกประหลาดอีกมากมายหลายชิ้นส่วนใหญ่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ถูกทำลายอย่างไรก็ตามไม่พบหลักฐานใดที่อธิบายได้ว่าผู้คนในอารยธรรมซานซิงตุยเป็นใครมีรูปแบบสังคมอย่างไรหรือแม้กระทั่งอารยธรรมนี้สูญหายไปตอนไหนเนื่องจากไม่มีการค้นพบซากมนุษย์ในหลุมต่างๆและไม่มีการค้นพบบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่จะปฏิปต่อเรื่องราวใดๆได้นักโบราณคดีได้ตั้งสมมติฐานว่าวัตถุโบราณที่ค้นพบบ่งชี้ถึงศาสนาที่มุ่งเน้นการบูชาดวงอาทิตย์ซึ่งสถานที่ที่ปรากฏนี้อาจจะเป็นสถานที่บูชาเช่นวัดขนาดใหญ่ส่วนสาเหตุที่วัตถุเหล่านี้ถูกทำลายนั้นอาจเป็นเพราะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมการบูชา
สำหรับการหายสาบสูญไปของอารยธรรมอาจเป็นผลจากความขัดแย้งภายในกลุ่มผู้ปกครองพวกขุนนางได้ทำลายวัดทุบและเผาวัตถุทางศาสนาสุดท้ายผู้ปกครองใหม่ของซานซิงตุยตัดสินใจที่จะละทิ้งเมืองที่เสียหายเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ซึ่งต่อมาในปี 2001 ก็มีการขุดค้นพบซากปรักหักพังที่มีลักษณะคล้ายกับที่ซานซิงตุยในชานเมืองทางตะวันตกของเฉิงตูจึงทำให้สมมติฐานดังกล่าวดูมีหลักฐานสนับสนุนเพิ่มขึ้นแม้อารยธรรมลึกลับนี้ดำรงอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับราชวงศ์ซางคือในช่วงเวลา 1,600 ถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลแต่วัตถุโบราณของทั้งสองสังคมดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงใดๆต่อกันทั้งที่มีความโดดเด่นในด้านงานสำริดเหมือนกันและหากพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองสังคมไม่เกี่ยวข้องกันจริงๆซานซิงตุยก็จะเป็นอารยธรรมที่โดดเด่นที่สุดของจีนโบราณแต่จนถึงขณะนี้ทฤษฎีและข้อมูลส่วนใหญ่ของซานซิงตุยต้องอาศัยบันทึกลึกลับและตำนานเนื่องจากไม่มีปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของจีนมาก่อนซึ่งการค้นพบนี้เผยให้เห็นว่าจีนโบราณมีความซับซ้อนมากกว่าที่คิด 3. นูอีชู่ภาษาลับเฉพาะสตรีของจีนในหุบเขาของเขตเจียงหยงของมณฑลเหินหนานประเทศจีนมีการสร้างตัวอักษรที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงเรียกว่าหนูวีชู่ซึ่งแปลว่าการเขียนของผู้หญิงใช้กันในกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเล็กๆในช่วงศตวรรษที่ 19 และ 20 แต่มีการกล่าวกันว่ามีการใช้ภาษาหนูวีชู่อย่างไม่เป็นทางการมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งและหยวนโดยได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงปลายราชวงศ์ชิงการเขียนอักษรพิเศษนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนสามารถเข้าใจได้ทำให้ภาษาหนูวีชู่ถือว่าเป็นระบบการเขียนเพียงระบบเดียวในโลกที่ถูกสร้างขึ้นและใช้โดยผู้หญิงเท่านั้นระบบการเขียนนี้ช่วยให้ผู้หญิงจีนสามารถบันทึกชีวิตส่วนตัวเขียนบทกวีรวมถึงสื่อสารกับพี่น้องร่วมสาบานซึ่งเป็นความสัมพันธ์พิเศษระหว่างผู้หญิงที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดซึ่งนับว่าภาษาลับนี้ได้มอบอิสระในการแสดงออกทางความคิดให้กับผู้หญิงในขณะที่สภาพสังคมสมัยนั้นผู้หญิงถูกจำกัดสิทธิในการศึกษาและการสื่อสารแต่ทว่าการใช้เริ่มลดลงเรื่อยๆจนเหลือผู้ที่สามารถเข้าใจภาษาหนูวีชู่ไม่กี่คนเพราะหลังจากการปฏิวัติจีนในปี 1949 ผู้หญิงจีนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาลับอีกต่อไป 4. จักรพรรดิเฉียนหลงและบทกวีที่ถูกวิจารณ์จักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิงถือเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่มีอายุยืนยาวและมีชื่อเสียงด้านศิลปะโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์จีนโดยเฉพาะเรื่องการประพันธ์บทกวีในขณะที่พระองค์สิ้นพระชนในพระชนมายุ 88 พรรษาทรงมีผลงานบทกวีที่ทรงประพันธ์ขึ้นมาเองทั้งสิ้น 43,000 บทนั่นหมายความว่าทรงเขียนบทกวีเฉลี่ยวันละ 1.3 บทราชวงศ์ชิงถือได้ว่าเป็นยุคทองของบทกวีอย่างแท้จริงมีจำนวนบทกวีที่ถูกประพันธ์ขึ้นทั้งหมด 49,000 บทจากนักประพันธ์ 2,200 คนการประพันธ์บทกวีโดยจักรพรรดิจีนโบราณไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่มีจักรพรรดิหลายพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่แต่ทว่าแม้จักรพรรดิเฉียนหลงคือผู้ที่ทำลายสถิติจำนวนบทกวีในสมัยราชวงศ์ถังที่รุ่งเรืองมาก่อนลงได้แต่ก็ไม่มีความชัดเจนว่าบทกวีเหล่านั้นเป็นผลงานที่พระองค์เขียนเองจริงๆและบทกวีของจักรพรรดิเฉียนหลงถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องคุณภาพและขาดความเป็นเอกลักษณ์นักวิชาการและนักเขียนวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ 20 อย่างเชียนจงซูได้วิจารณ์บทกวีของจักรพรรดิเฉียนหลงในหนังสือ On the Art of Poetry ว่าจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งชิงเขียนบทกวีเหมือนเขียนเรียงความใช้คำเสริมมากมายอย่างไม่จำเป็นจนทำให้คนอ่านรู้สึกเบื่อหน่ายนอกจากนี้ในหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แมนจูชิงที่ไม่เป็นทางการที่เขียนโดยนักเขียนในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ได้กล่าวถึงจักรพรรดิเฉียนหลงว่าพระองค์จ้างนักเขียนลับให้มาเขียนบทกวีให้เป็นจำนวนมากและเมื่อนักเขียนลับผู้นี้เสียชีวิตลงผู้จัดการมรดกได้พบหนังสือรวบรวมบทกวีที่เขาเขียนให้จักรพรรดิทำให้จักรพรรดิทรงอับอายเป็นอย่างมากจึงมีคำสั่งให้ตรวจค้นอย่างละเอียดและสั่งยึดทรัพย์สินทั้งหมดอย่างไรก็ตามองค์จักรพรรดิเฉียนหลงก็เคยยอมรับว่าไม่ได้ขัดข้องที่จะใช้นักเขียนช่วยเขียนบทกวีลับเพราะพระองค์เคยเขียนคำนำในหนังสือของพระองค์โดยมีใจความว่าตั้งแต่นี้ไปแม้แต่ผลงานใหม่ๆของเราบางส่วนอาจถูกสร้างขึ้นโดยข้าราชการก็เป็นได้ 5. ชาวจีนรู้จักระบบไหลเวียนโลหิตก่อนยุโรป
ในตำราการแพทย์จีนโบราณเรื่อง The Yellow Emperor's Manual of Corporeal Medicine ซึ่งเขียนขึ้นในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาลได้อธิบายระบบการไหลเวียนของเลือดอย่างละเอียดและซับซ้อนมีการกล่าวถึงการไหลเวียนของเลือดและพลังงานชีวิตที่เรียกว่ายินและชี่โดยมีคำอธิบายว่าเลือดมีการไหลในท่อและช่องทางดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดเป็นวงจรนับเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมาแพทย์จีนใช้เวลาหลายศตวรรษในการเรียนรู้การไหลเวียนของเลือดอย่างถูกต้องพร้อมทั้งวางรากฐานการจัดยาให้สัมพันธ์กับระบบไหลเวียนโลหิตนอกจากนี้คนจีนโบราณยังพบว่าเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายสูบฉีดด้วยหัวใจไหลไปตามหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำและหลอดเลือดฝอยส่งผลให้เกิดชีพจรที่แตกต่างกันแบ่งออกเป็น28ประเภทอีกทั้งยังสามารถคำนวณได้ว่าการไหลเวียนของเลือดในร่างกายเลือดจะเดินทางเป็นวงจรที่วัดได้ประมาณ49เมตรโดยภายใน1วันเลือดจะไหลเวียนทั้งสิ้นประมาณ 2,468 เมตรซึ่งเกิดจากการหายใจทั้งหมด 13,500 ครั้งโดยแนวคิดของการไหลเวียนโลหิตร่วมกับเรื่องพลังงานชีวิตของร่างกายหรือชี่เป็นหัวใจสำคัญของศาสตร์จีนโบราณอย่างการฝังเข็มถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานการทดลองอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับความรู้เหล่านี้ซึ่งนักวิชาการคาดว่าอาจเป็นเพราะขณะนั้นชาวจีนโบราณทุ่มเทความสนใจไปกับพลังงานชีวิตหรือชี่มากกว่าแต่จากหลักฐานมากมายที่ไม่สามารถโต้แย้งได้พิสูจน์ว่าการไหลเวียนโลหิตปรากฏขึ้นในประเทศจีนมาอย่างยาวนานกว่า 2,000 ปีมาแล้วและชาวจีนโบราณมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดและบทบาทของหัวใจในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายก่อนชาวยุโรปอย่างไรก็ตามแม้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายจะปรากฏในทางการแพทย์จีนก่อนแต่การค้นพบระบบการไหลเวียนของโลหิตในลักษณะที่เป็นระบบวิทยาศาสตร์ก็เกิดขึ้นโดยนายแพทย์ชาวอังกฤษวิลเลียมฮาวีในปี 1628 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความเข้าใจเกี่ยวกับระบบโลหิตในแวดวงการแพทย์ในระดับสากล6. จังหวัดที่หายไปในแผนที่โบราณของจีนหากเราได้มีโอกาสเดินทางไปรอบๆเมืองจีนเมื่อราว100หรือ 1,000 ปีที่แล้วจะพบว่าแผนที่จีนโบราณมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอประวัติศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงชื่อและขอบเขตของจังหวัดตามยุคสมัยและเหตุการณ์สำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นจื้อหลี่เป็นภูมิภาคการปกครองทางตอนเหนือของจีนตั้งแต่ศตวรรษที่ 14ซึ่งตรงกับในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงจนถึงปี 1911 เมื่อภูมิภาคนี้ถูกยุบในปี 1928 ได้เปลี่ยนเป็นมณฑลและตั้งชื่อใหม่ว่าเหอเป่ยส่วนเจียวจือหรือเจียวโจเป็นภูมิภาคทางตอนใต้ของประเทศจีนที่อดีตราชวงศ์หมิงของจีนเคยปกครองในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างปี 1407 ถึง 1427 มีการต่อสู้ที่ยาวนานกว่า 10 ปีเพื่อขับไล่กองทัพหมิงออกจากพื้นที่ในที่สุดปี 1428 เจ้าของพื้นที่ก็ได้รับชัยชนะเหนือกองทัพหมิงและจักรพรรดิหมิงได้ยอมรับความเป็นอิสระในทางปฏิบัติของอาณาจักรใหม่ซึ่งปัจจุบันคือเวียดนามตอนเหนือโดยผู้นำกองทัพเวียดนามสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิเลท้ายโตเป็นจักรพรรดิองค์แรกแห่งราชวงศ์เฮอเลของเวียดนาม